ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าปราสาทเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์มันจะเห็นมะม่วงต้นใหญ่มากๆสูงเป็น10 เมตรเลยภาพสลักดอกบัว8 กลีบบริเวณพื้นกลางห้องภายในซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกมีการสลักเป็นลายเส้นรูปดอกบัว8 กลีบซึ่งอาจหมายถึงจุดกำหนดในการตั้งจิตอธิษฐานบูชาเทพเจ้าหรือหมายถึงการจำลองแผนผังของจักรวาลอันประกอบด้วยทิศสำคัญทั้ง8 ทิศภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับเป็นปราสาทเมืองต่ำแต่ว่าพอเดินเข้ามาภายในนี่โอ้โหอลังการมากๆน้ำศีรษะล้อมรอบระเบียงคดมีลักษณะเป็นรูปตัว L ก่อสร้างด้วยศิลาแรงเป็นขั้นบันไดลงไปถึงก้นสระขอบสระด้านบนจัดสลักด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาคที่มุมสระสลักเป็นนาค5 เสียนสระน้ำทั้ง4 สระนี้ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
สระน้ำ4 สระล้อมรอบระเบียงคดอันนี้สระน้ำ1ด้านนู้น2แล้วอีกด้านมุมอีกด้านก็3 4ล้อมรอบระเบียงคดนี่ก็คือระเบียงคดวิหารข้างในก็จะเป็นวิหารของปราสาทหินตั้งมีต้นมะม่วงต้นเบลอต้นมะม่วงใหญ่มากๆทาแป้งลงบนต้นไม้และโบราณสถานใหญ่จริงน่าจะใช่ต้นมะม่วงนะทางเดินจากประตูด้านทิศตะวันออกที่เราเดินเข้ามาเดินเข้าไปที่ระเบียงคดด้านในระเบียงคดและซุ้มประตูระเบียงคดเป็นแนวกำแพงชั้นในของโบราณสถานก่อสร้างด้วยหินทรายเชื่อมต่อกันโดยรอบล้อมรอบกลุ่มปราสาทอิฐภายในห้องกว้างประมาณ2 เมตรพื้นปูด้วยศิลาแรงที่บริเวณกึ่งกลางของระเบียงคดทุกด้านก่อสร้างเป็นซุ้มประตูในแนวเดียวกันกับซุ้มประตูของกำแพงแก้วที่ทางเสามีลูกสลักนี่จะเป็นแนวระเบียงคดบรรณาลัย2 หลังก่อสร้างโดยอิฐอยู่บริเวณด้านหน้าของกลุ่มปราสาทอิฐข้างละ1 หลังอันนี้คือองค์ปราสาทอิฐบริเวณองค์ปราสาทอิฐแล้วก็นี่ก็เป็นบรรณาลัยอีกหลังหนึ่งบรรณาลัยไลบรารีก็คือห้องสมุดนั่นเองหรือเป็นหอพระคัมภีร์ก็ได้เป็น2 หลังก่อสร้างโดยอิฐอยู่บริเวณด้านหน้าของกลุ่มปราสาทอิฐข้างละ1 หลังลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุกและประตูทางเข้าเฉพาะด้านหน้าผนังหลังคาพังลงทั้งหมดเหลือเพียงกรอบประตูและทับหลังซึ่งทำด้วยหินทรายเท่านั้นเชื่อกันว่าเป็นสถานที่จะรักษาคัมภีร์ตำราทางศาสนาที่เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพบรรณาลัย
ทางเข้าอยู่ด้านน่าจะเข้าทางด้านดูทางเข้าบรรณาลัยนี่เป็นแนวระเบียงคดผมถ่ายทำเวิร์กวิดีโอไว้แล้วทำเวิร์กวิดีโอโดนรอบระเบียงคดด้านในคงเป็นแท่นบูชาปราสาทแถวหน้าองค์ทิศใต้ก่อสร้างโดยอิฐเดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับทับหลังสลักภาพเทพเจ้านั่งชันเข่ามหาราชลีลาสนะเหนือหน้าการสันนิษฐานว่าเทพเจ้านี้หมายถึงพระอินทร์เทพผู้รักษาทิศตะวันออกตรงกลางนี่เป็นปราสาทประธานปราสาทแถวหน้าองค์กลางก่อสร้างเป็นปราสาทประธานโดยใช้อิฐเป็นวัสดุก่อสร้างหลักแต่ได้ชำรุดพังลงเหนือโดยเฉพาะฐานที่ก่อด้วยศิลาแรงปราสาทหลังนี้เดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับสร้างถวายพระศิวะเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวานิกายพอได้ขุดค้นพบศิวลึงรูปเคารพแทนองค์พระศิวะและพบทับหลังสลักภาพการแต่งงานของพระศิวะหรือปางที่เรียกว่ากัลยาณสุนทรมูลติปราสาทองค์ประธานเหลือแต่ฐานดูปราสาทองค์ด้านทิศเหนืออันนี้องค์ปราสาทแถวหน้าองค์ทิศเหนือปราสาทแถวหน้าองค์ด้านทิศเหนือก่อสร้างด้วยอิฐเดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับทับหลังสลักภาพพระศิวะคู่กับพระอุมาทับนั่งเหนือโคนนันทินึกภาพตอนนี้ว่าอุมามเหสวนปราสาทแถวหลังองค์ทิศเหนือนี่เป็นแนวระเบียงคดรอบๆปราสาทนี้เป็นบัวยอดปราสาทส่วนบนของปราสาทเรียกว่าบัวยอดสลักจากหินทรายเป็นรูปดอกบัวประดับบนยอดสุดของปราสาทแต่ละหลังลงมาตั้งให้ดูใกล้ๆบัวยอดปราสาทปราสาทแถวหน้าด้านทิศเหนือองค์นี้ปราสาทแถวหลังด้านทิศเหนือฐานนี่ก็จะเป็นศิลาแรงตัวฐานปราสาทจะเป็นศิลาแรงส่วนตัวองค์ปราสาทก็จะเป็นอิฐองค์กลางองค์ประธานองค์กลางนี่เหลือแต่ฐานศิลาแรงแล้วตัวองค์ปราสาทที่เป็นอิฐก็ชำรุดพังทลายทั้งหมดนี่ดูปราสาทแถวหลังด้านทิศใต้ดูบ้างอันนี้บัวยอดปราสาทบัวยอดปราสาทด้านหลังโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากมาชมทับหลังปราสาทแถวหลังด้านทิศใต้ปราสาทแถวหลังองค์ทิศใต้ก่อสร้างโดยอิฐเติมมีลวดลายปูนปั้นประดับทับหลังสลักภาพเทพเจ้านั่งเหนือหงส์สันนิษฐานว่าเทพเจ้านี้หมายถึงพระวรุณเทพรักษาตะวันตก
ายรูปเยอะแยะมากครับที่นี่เข้มขังอันนี้เป็นทับหลังปราสาททับหลังองค์ทิศเหนือก่อสร้างด้วยอิฐเดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับทับหลังสลับผ้าพระกฤษณะยกภูเขาโควัฒนะเพื่อปกป้องคนเลี้ยงวัวและฝึกไว้พ้นภัยจากพายุฝนนี่ก็ปราสาทองค์ประธานองค์กลางนะได้พังทลายลงตัวองค์ปราสาทได้พังทลายลงเหลือแต่ฐานซึ่งทำจากศิลาแรงอันนั้นก็ปราสาทแถวหน้าด้านทิศใต้ปราสาทแถวหลังด้านทิศใต้นี่ก็ปราสาทแถวหลังด้านทิศเหนือและตรงนี้ก็ปราสาทแถวหน้าด้านทิศเหนือ